คลินิกไม่ใช่คลินิกสีสวัสดิ์พี่ก้อยเป็นอะไรไปเหรอเมื่อคืนเห็นคุณพ่อพี่ก้อยอุ้มพี่ก้อยขึ้นรถออกไปอ๋อได้ยินคุณพ่อพี่ก้อยบอกว่าพี่ก้อยตัวร้อนมากคุณพ่อกับคุณแม่พี่ก้อยเลยรีบพาไปหาหมอที่คลินิกปากซอยแต่วันนี้ไข้ลดแล้วล่ะคำว่าคลินิกมันเขียนยังไงเหรอเห็นบางร้านใช้คอควายสะกดบางร้านใช้กอไก่สะกดคำที่ใช้สระอีหรือใช้คอควายสะกดเป็นการเขียนแบบเก่าเดี๋ยวนี้กำหนดให้เขียนคอควายลอลิงสระอีนอนหนูสระอีกอไก่ทีหลังเธอสังเกตสิเดี๋ยวนี้เขียนถูกหมดแล้วทั้งนั้นคลินิกไม่ใช่คลินิกคลินิกเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษว่าคลินิกหมายถึงสถานรักษาพยาบาลโดยมากเป็นของเอกชนหรือใช้เรียกแผนกของโรงพยาบาลที่รักษาโรคเฉพาะทางเช่นคลินิกเด็กคลินิกวัยทองแล้วพบกันใหม่นะครับ